แล้วเก็บเป็นลูกไปกินอย่างเดียวอ๋อเงาะเนาะโอ้ ลองดูร่อนอร่อยกว่า นี่เด้อครับเงาะวัดตะเคียนอ๋อ ตาย เงาะดินทรายนะครับดูนะครับรสชาติจะชิมดูนะครับรสชาติเป็นยังไงเรียนใบมันเสียโรคมันเข้าตอนนั้นไม่รู้นึกว่ามันเป็นในที่ใส่ปุ๋ยดินทำให้ใบเก่าเสีย